ว้าวไม่มีแสงแดดเลยทุกคน วันนี้จึงมาเปิดvlog living alone นะคะเพราะว่าเรามีแพลนที่จะไปฮงแดก็เลยคิดว่าไม่งั้นเดี๋ยวมาถ่ายvlogกันเพราะว่าจริงไม่ค่อยได้ไปฮงแดขนาดนั้นคือจริงไม่ได้อยู่ที่ฮงแดคือคนอาจจะถามเยอะมากว่าทำไมไม่เช่าห้องเช่าบ้านอยู่ที่ฮงแดแต่ว่าฮงแดมันแบบวุ่นวายทุกคนมันคือ tourist spot มันก็เหมือนจริงถามคนอื่นว่าทำไมบ้านไม่อยู่สยามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเราอะมาเกาหลีบ่อยแล้วฮงแดก็คือเป็นอะไรที่คุ้นเคยมากก็คิดนานมากว่าจะถ่ายอะไรให้คนดูดีเพราะว่าฮงแดมันก็คือฮงแดเนาะไปฮงแดก็แบบช้อปปิ้งเดินคาเฟ่แค่นั้นจบใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราจะทำให้มันไม่น่าเบื่อเพราะว่าจริงๆฮงแดมันมีอะไรที่แบบนอกจากคาเฟ่อย่างการช้อปปิ้งอย่างเงี้ยคือมันก็มีร้านโปรดที่จริงชอบไปทั้งเสื้อผ้าพวกสารพัดของปุ๊กปิ๊ก stationery accessoryพวกสร้อยกระเป๋าหรือแบบใครมาเที่ยวเกาหลีแล้วอยากซื้ออัลบั้มอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปให้ดูนะคะจริงๆหลายเดือนที่แล้วจึงมีแบบว่าไปช็อปอัลบั้มเอสปาแล้วจริงก็มีถ่ายอันบ็อกซ์ไว้แต่ว่าจริงไม่ได้ถ่ายvlogให้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะคะเพราะว่าร้านที่เกาหลีอย่างเงี้ยบางร้านก็คือมีที่นั่งไว้ให้แบบแกะอัลบั้มเลยเป็นเหมือนแบบกึ่งคาเฟ่กึ่งขายซีดีจริงก็จะไปช้อปปิ้งนู่นนี่แล้วก็เดี๋ยวกลับมาบ้านเดี๋ยวจะฮอลให้ดูด้วยว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเพราะว่าจริงเป็นนักช็อปต่อให้จริงทำงานอยู่บ้านจริงก็ช็อปออนไลน์เยอะมาก Living Alone ในเกาหลีวันนี้เราขอนำเสนอตอนไปฮงแดนอกจากคาเฟ่มีอะไรบ้าง ฉะนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปกันเลย and mix comeback นะคะทุกคนวันเกิดชันยศวันเกิดน้องปกติเวลาที่คนมาฮงแดส่วนใหญ่เขาจะออกทางออก9แล้วก็ขึ้นมาจะโอลิฟยังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะมีแบบประตูทางออก8ที่อยู่ข้างหน้าของเรียกว่าอยู่ข้างบนของทางออก9ซึ่งตอนนี้จริงก็อยู่ประตูทางออก8แล้วเดี๋ยวจะไปเดินร้านกระเป๋านะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเขาอยู่ห่างจากประตู8ประมาณ7 นาทีพอมาตรงทางออก8มันก็จะแบบมีตัวสะพานอันนี้จริงก็เคยพาทุกคนทัวร์ตรงนี้แล้วแต่ว่าจริงๆอะร้านใหม่ๆมาใหม่เยอะมากนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซอยที่มีสไตล์นันดานะคะคิดว่าคนไทยหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีเพราะว่าเวลาที่คนไทยมาทีไรก็จะแวะสไตล์นันดาแต่ว่าร้านกระเป๋าที่จริงจะไปเนี่ยก็คืออยู่ข้างๆเลยจ้านี่นะคะคือร้านกระเป๋าที่เรามาอันนี้คือคาร์ลินนะคะทางเข้าเขาอยู่ข้างๆทุกคนตอนนี้คนเยอะมากแต่ว่าจะให้ดูคือเขาอะเป็นโชว์รูมแบบนี้แบรนด์ชื่อว่าคาร์ลินนะคะซึ่งแบบเขาก็จะมีกระเป๋าหลายรุ่นมากๆโชว์รูมน่ารักมากเลยทุกคนได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังฮอตมากเพราะว่าทั้งแบบดาราเกาหลีก็สะพายแล้วก็คนไทยก็เริ่มมาพรีออเดอร์กันแล้วโอเคทุกคนตอนนี้จึงอยู่ฝั่งขวาก็จะมีกระเป๋าที่เป็น fall collection ของเขานะคะจะมีอยู่3รุ่นหลักๆเขาจะมีน้องหน้าตาแบบนี้นะคะที่เรียกว่า soft bag อย่างนี้นี่ทุกคนอันนี้คือไซส์ S อันนี้คือไซส์ M แล้วก็อันนี้คือ L นะคะเอาดีๆนี่คิดว่าแค่ S ก็คือเป็นมินิแบ็คที่แบบน่าจะจุของได้เยอะแล้วก็ถ้าใครที่แบบชอบพกหลายสิ่งแต่ว่ายังไม่เยอะเกินไปก็ไซส์ M ส่วนถ้าใครต้องการแบกทุกอย่างแบบว่าเผื่อแผ่ทุกคนก็ไซส์ L นะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าตัว soft bag ที่เป็นไซส์เล็กสุดอันนี้คือเป็น best seller แล้วเขามีขายแค่ที่ฮงแดนะคะคือสาขาฮงแดเท่านั้นถ้าใครสนใจมาดูสนใจมาลองสนใจมาซื้อก็มาที่สาขาฮงแดได้เลยตัว soft bag เนี่ยเหมือนจะปรับสายไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัว cozy bag เนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้นะคะที่เราสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลยซ้ายเป็น soft bag ข้างขวาเป็น cozy อันนี้เป็นน้อง cozy เขาก็จะมีเป็นไซส์เดียวนะคะคือเขาสะพายได้4แบบนะอันนี้คือปรับให้สายยาวสุดแล้วก็สะพายเป็น crossbody อย่างงี้ใช่ไหมอย่างนี้นะคะปรับให้สายสั้นลงมานิดนึงเราก็จะได้เป็นเหมือนแบบ
ฟีลลิ่งแบบโทนแบ็คหน่อยหรือว่าถ้าใครต้องการให้มันสั้นลงถือเป็นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าวันนั้นใครรู้สึกว่าถืออย่างนี้มันน่ารักก็สามารถปรับให้สายสั้นลงมาประมาณนี้ได้เลยส่วนสายอันนี้เราก็จะมัดน้องนะคะทุกคนแล้วคือใบที่จริงชอบมากมากคืออันเนี้ยคือสวยมากนี่เตรียมตัวซื้อกันเตรียมตัวจองขออนุญาตสภาพแล้วก็น่ารักเป็นลมอันนี้คือน้องชื่อว่า Pulling Back นะคะทุกคนสวยมากน่ารักโอ้แบ็กก็น่ารักแล้วก็สีเงินก็น่ารักนี่นะแล้วก็จริงๆลายอย่างนี้เขาก็มีแบบเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเผื่อใครชอบกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นนะคะแล้วอันนี้คือเขาแบบกระเป๋าเบามากสีสวยปกติจริงไม่ค่อยใส่อะไรสีทองแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นทองที่ดูเหลืองเกินไปน่ารักมากและถ้าใครชอบอะไรที่แบบนุ่มอย่างจริงเป็นคนที่ชอบรูปอะไรเงี้ยก็คือเขาจะมีตัวที่เป็น soft velvet นะคะเนื้อผ้าเป็นแบบกำมะหยี่อย่างนี้แล้วก็เขาบอกว่าถ้าตอนนี้เราซื้อกระเป๋าเนี้ยจะแถม scrunchie ให้ด้วยเป็นแบบสีแมทชิ่งกันทรองน่ารักว่ะทุกคนน่ารักตอนนี้มากอะหรือใครจะเป็นน้องบาร์บี้ก็มีสีอย่างนี้ทุกคนน่ารักปะเอาดีๆตอนแรกนึกว่าผมสีน้ำเงินมันจะแบบไม่เข้ากับสีชมพู แล้วก็นอกจากน้องแบบฟูก็จะมีน้องที่เป็นมีความแบบลักชูนี้นะคะเขาจะมีราคาสูงกว่าตัวอื่นแต่ว่านี่คือเขาลดราคา 56% ถ้าจริงฟังไม่ผิดนะอันนี้คือจุของได้เยอะมากแล้วก็มีไซส์ใบเล็กใบใหญ่อย่างนี้คือถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีแถมตัวกระเป๋าอันนี้เล็กๆมาให้นะคะใครจะใส่ AirPods ใส่เหรียญใส่ลูกอมก็ได้นี่ใหญ่มากแล้วเขาก็มีสีให้เลือกเยอะมากนะคะนี่ชอบที่เขามีแบบมีออปชันให้เลือกแบบเยอะจริงๆใครแบบชอบสีเขียวมิ้นท์นี่สีม่วงคือถ้าสมมติใครชอบแต่งตัวพาสเทลสีอย่างนี้ก็โอเคมากแล้วเขาบอกว่าคนไทยที่มาเขาชอบซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อตัวกระเป๋าพาวช์อันเล็กๆนี้คู่กันนะคะเพราะว่าเขาแบบแมทชิ่งซึ่งกระเป๋าอันนี้ก็น่ารักมากเลยอ่ะมันแบบนุ่มๆแล้วก็ใส่ได้เยอะใส่พาสปอร์ตนี้ก็ได้นี่ทุกคนเห็นกระเป๋าอันนี้ไหมคือเขาบอกว่าใครที่เป็นคนดูที่น่ารักของจริงที่มาซื้อกระเป๋าที่ร้านนี้เขาจะแถมกระเป๋าอันนี้ให้ด้วยปกติกระเป๋านี้เขาเป็นกระเป๋าที่เขาขายนะคะแต่ว่าเพื่อคนดูที่น่ารักของเราเขาก็จะมีแถมใบนี้ให้อีกใครมาซื้อก็จะได้อันนี้ไปช็อปของในฮงแดใส่ได้เยอะๆเลยถ้าใครแบบว่ามาเกาหลีไม่สะดวกเขาก็จะมีเว็บที่เขาเป็น global shipping ด้วยชื่อเว็บ carlinmall.net นะคะแล้วก็ใครที่ดูคลิปจริงเขาก็มีโค้ดให้ด้วย so cute มากก็สามารถเข้าไปดูไปเลือกแล้วก็ช็อปแล้วก็ใส่โค้ดลดได้นะคะนี่จริงก็ช็อปกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านค่อยให้ดูว่าจริงเอาอะไรมาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันนิดนึงอันนี้สภาพฮงแดเดือน11นะคะอากาศค่อนข้างจะเย็นเลยนี่ปกติจริงชอบมาดูเสื้อผ้าที่ Lucky Factory มากคือเขามีที่กังนำแล้วก็มีที่ฮงแดด้วยอันนี้จริงขอเจ้าของร้านแล้วว่าถ่ายบล็อกได้ไหมเขาบอกว่าได้นะคะจะให้ดูว่าอันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าที่ Lucky Factory เขามีนะคะก็จะมีทั้งแบบคาร์ดิแกนอะไรอย่างนี้เขาคัดเสื้อผ้ามาดีอ่ะก็เลยชอบมาเลยนะคะทุกคนวันนี้อากาศอึมครึมมากแล้วก็ตรงนู้นมีวันเกิดน้องลิสนะคะพอมาฝั่งนี้ของฮงแดก็จะแบบว่าเป็นแฟชั่นสตรีทมีเสื้อผ้ามากมายแล้วก็มีตู้ถ่ายรูปมากมายถ้าเข้ามาซอยนี้ก็จะมีร้านอันนี้นะคะ Y Global เผื่อใครแบบว่าอยากมาซื้อซีดีศิลปิน K-pop อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านอื่นมีเหมือนที่นี่เปล่าเพราะที่นี่เขาแบบมีที่นั่งให้แกะซีดีเลยแล้วก็ขึ้นมาโอ้ทุกคนอันนี้คือกองของ NCT หมดเลย
นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้ซึ่งแบบว่าตอนนี้จริงก็ไม่รู้จะซื้ออัลบั้มอะไรนะคะเพราะว่าอย่าง NCT จริงก็มีเยอะแล้วเอาอันนี้แหละน้ำพันยังนี่นะคะแอเรียที่แบบว่าให้นั่งแกะอัลบั้มนั่นคือที่นี่เขาแบบประดับด้วยอัลบั้ม NCT ซึ่งอันเนี้ยเป็นอัลบั้มที่มีลายเซ็นหมดเลยนะคะเขาบอกว่าให้ดูแต่ตานี่นะดูแต่ตานะคะอย่าเอาไปในส่วนของราคานะคะอย่างอัลบั้ม Love Dive น้องวันยองก็ 13,800 ส่วนตัว Resonance อันนี้ก็ 23,800 น้ำดื่มฟรีนะคะแต่ที่จริงชอบมากคืออันเนี้ยมีคัตเตอร์ให้แล้วก็มีสแตนที่แบบเอาไว้ถ่ายให้เราใส่มือถือนี้แล้วใครแบบจะถ่ายอันบ็อกซิ่งก็ถ่ายได้เลยคนแล้วอันนี้เขามีโซนที่แบบว่าใครที่แบบอยากได้โฟโต้การ์ดอันไหนแล้วก็มีใครแบบอยากมาแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็ให้แบบใส่คอนแทคติดต่อไว้ตลกน่ารักมากอันนี้ก็คือเสื้อผ้าหน้าหนาวร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่ลิงชอบนะคะร้านที่ดีก็คือร้านที่เลือกเสื้อผ้ามาได้สวยนะคะก็เป็นอีกร้านที่ลิงชอบเหมือนกันร้านนี้จะมีความแบบชิคๆหน่อยนะคะเสื้อผ้าเขาแบบวัยรุ่นมากและทุกคนสิ่งที่ตลกก็คือร้านถ่ายรูปก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นร้านใหม่อีกแล้วนะคะตอนนั้นจริงมาก็เป็นอีกร้านหนึ่งเขาบอกว่ามันจะออกมาเป็นเหมือนฟิล์มนะคะแล้วก็มีสีเทาโอ้โคบอลก็มีสีมิ้นก็มีโอ้โอ้ใหญ่มากทุกคนที่จริงมาโผล่ที่ทางออก3นะคะเพราะว่าเพื่อนมาหา Nice to see you again ตอนนี้กำลังพาไปแบบว่าร้านของปุกติ๊กนะคะนี่คือจริงคือถือของหนักมากจริงเลยบอกว่าไม่ได้ถ่ายบล็อกอะไรแต่ว่านี่เพื่อนมา Hi Jeff Nice to finally meet you again. Yeah I think it's been like 3 or 4 years I think it's almost 5. 5? Yeah, like 2017. Really? Oh my god I feel old now Yeah, I feel old too. So this is my favorite like stationery store. I don't know if you like cute stuff. Yeah. Oh my god. This one is like super cute. See? This is called Made by. They have lots of stickers. Oh, this is so cute. It's tempura. Oh. ถ้าใครแบบจะมาซื้อของน่ารักปุกปิ๊กคือแนะนำร้านนี้มากๆเพราะจริงมาตลอดและอย่างสติ๊กเกอร์หัวใจนี่คือจริงซื้อไปหมดแล้วนะซองใส่โฟโต้การ์ดก็พิมพ์ที่นี่เหมือนกันนะคะนี่คือจริงเพิ่งเห็นนะเขาเพิ่งมาคลิปโชว์น่ารัก Ooh, this is like so private. Let's go inside. Tom Yum Goong dessert. What? Dinner time. อันนี้คือพิซซ่านะคะเราสั่งเป็นครึ่งอันนี้เป็นtruffle แล้วก็อันนี้เป็น garlic barbecue นะคะน่ากินมาก It's so big Wow Wow that looks so good Wow it's so good
I'm okay. Now you're okay. Now you're full. Not really full, but I'm okay. My stomach is happy. Your stomach is happy. อร่อย อร่อยมากทุกคนจริงกินไป4 ชิ้น โอเคทุกคนจริงวับกลับมาบ้านแล้ว คือจริงๆอะถึงบ้านประมาณ20:30 แต่ว่ามีธุระด่วนมากแล้วจริงก็แบบรีบทำงานจนตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเพิ่งมาพูดปิดฟลอกคือรีบมากจริงๆแบบของทุกอย่างก็ยังวางไว้อยู่แต่เดี๋ยวจริงจะขึ้นฟุตเทจให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้าง จริงไม่ค่อยมีกระเป๋าสีแบบไอวอรี่สีครีมอย่างนี้นะคะจริงก็เลยเลือกอันนี้มาอันนี้เป็นรุ่นโคซี่นี่ทุกคนแล้วเขามีที่แบบว่าเอาไว้ให้เราใส่กระเป๋าด้วยนะอีกใบจริงเอาเป็นน้องซอฟต์เวลเวตสีบราวน์มานะคะเขาก็มีสควอนชี่ให้ด้วยโอ้ทุกคนมันน่ารักมากเลยดูสิน่ารักมากแล้วนุ่มมากเขาก็มีกระเป๋าที่เอาไว้ใส่อันนี้ให้เหมือนกันจริงก็ได้ใบนี้มาด้วยเหมือนกันนะคะในส่วนของเสื้อผ้าจริงก็ซื้ออันนี้ที่จริงโชว์ให้ดูที่มีสายเดี่ยวแล้วก็คาร์ดิแกนสีเทาอันนี้มานะคะและอันนี้ก็เป็นคาร์ดิแกนสีดำนะคะไม่ถึงกับโอเวอร์ไซส์ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แบบดูน่ารักดีซีดีแล้วก็คิโนคิดแล้วก็สติกเกอร์นะคะซื้อเป็นแบบพวกพิกเซลมาเพราะว่าจริงๆคือจริงก็มีสติกเกอร์เยอะแต่ว่าไม่ค่อยมีอันที่เป็นพิกเซลน่ารักแบบนี้ในส่วนของรูปโฟโต้บูธเนี่ยถ่ายมาทั้ง3แบบแล้วคือคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแบบไม่ค่อยแนะนำมาทุกคนที่เนี่ยคือเนี่ยทุกคนจริงจะให้ดูคุณภาพคือเราไม่ได้แบบ criticize เขาโดยใช่เหตุเพราะว่าอันเนี้ยคือภาพแตกมากจริงแล้วก็อันที่แบบถ่ายตู้ที่มันสวยจริงๆอะภาพออกมาคมชัดมากฉะนั้นถ้าใครแบบมาเกาหลีแล้วอยากถ่ายตู้สวยๆก็มีแนะนำ Monomension High Film Photo Signature อะไรก็โอเคเมื่อกี้ระหว่างกลับคือจริงนั่งบัสเพราะว่าถ้าจะนั่งซับเวย์ช่วงแบบ6 โมงเย็นเวลาเลิกงานอย่างเงี้ยคือคนเยอะมากก็เลยเลือกนั่งบัสนะคะโชคดีที่บัสจริงก็มีที่นั่งแต่ว่านั่งบัสก็ใช้เวลานานกว่าอะไรเงี้ยก็ใช้เวลากลับบ้านประมาณชั่วโมงกว่าแล้ววันนี้คือจริงนอนมาแค่3 ชั่วโมงจริงก็แบบว่าออกไปนู่นนี่ทั้งวันแล้วก็ถ่ายvlogอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนนั่งบัสก็จะงีบแหละจริงก็งีบแต่งีบแล้วคือโอ้โหคือแบบหัวแบบพับอย่างงี้คอตกแล้วก็แบบตื่นมาโอเคจะถ่ายมือถือดูว่าถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้สรุปถ่ายไปแล้วคือจริงหลับในอะ ถ่ายไปคือตาก็ยังเปิดอยู่แต่คือจริงหลับไปแล้วจริงก็สะดุ้งออกมาอย่างนี้ประมาณแบบ3 รอบได้แต่ก็ถึงบ้านยังปลอดภัยนะคะนี่ก็เป็น daily life วันนี้นะคะก็นี่คือจริง energy หมดแล้วนะคะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะไว้จะสรรหาคอนเทนต์มาให้อีกจริงขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย